สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะจาก EP ที่แล้ว EP 6นะคะเราได้เล่าเรื่องว่าช่วงกรียุคจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างตามที่พระคัมภีร์ได้ทำนายเอาไว้นะคะและใน EP นั้นเราก็ได้แตะข้อมูลไปนิดๆว่าเรากำลังอยู่ในช่วงตราที่6กันซึ่งมันก็คือเรื่องความผิดปกติทางธรรมชาตินะคะดังนั้น EP นี้ EP 7 ก็เลยจะพาทุกคนมารับรู้ข้อมูลที่มันสำคัญมากๆเพราะมันมีผลกระทบอันใหญ่หลวงแล้วก็มันใกล้ตัวกับทุกคนมากเลยค่ะข้อมูลนี้นะคะมาจากเพจตื่นรู้กลับบ้านนะคะข้อมูลนี้ทุกคนควรจะได้รับรู้ไว้เป็นข้อมูลนะคะเพราะว่าขณะนี้แกนโลกของเราได้เอียงไปแล้ว40องศานะคะซึ่งก็มีข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์ของ NASA นะคะก็ได้มีคนกล่าวถึงเรื่องแกนโลกเอียงกันไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ได้มาออกข่าวออกสื่อใหญ่โตไม่ได้มีใครออกมาเตือนให้เรารับรู้รับทราบนะคะทุกคนต่างกำลังทำเป็นเงียบเฉยกับเหตุการณ์ที่มันกำลังค่อยๆเกิดขึ้นบนโลกเรานะคะดังนั้นท่านที่ตื่นแล้วก็จะได้มีโอกาสมารับรู้รับทราบข้อมูลนี้นะคะตอนนี้ทุกคนคงจะรู้สึกถึงความร้อนจากรังสีดวงอาทิตย์ที่เพิ่มขึ้นนะคะมันชัดเจนมากเลยนะคะว่าทำไมปีนี้ปี2023เนี่ยมันถึงร้อนระอุได้ขนาดนี้เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆอธิบายรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะก็คือเมื่อแกนโลกเราเนี่ยเริ่มค่อยๆเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรแกนโลกมันหมุนมันเอียงไปเรื่อยๆจนแตะที่40องศาเนี่ยสนามแม่เหล็กที่มันล้อมโลกเราอยู่มันก็เริ่มอ่อนแอลงก็คือมันพอมันเอียงพลังงานที่มันเคยหมุนเหวี่ยงได้องศามันก็เหมือนว่าไอ้รูปแบบพลังงานเนี่ยมันก็เบี้ยวออกไปทำให้สนามแม่เหล็กที่มันเป็นคลื่นพลังงานที่คอยปกป้องล้อมโลกเราไว้อยู่เนี่ยมันก็อ่อนแอลงดังนั้นพลังงานในชั้นบรรยากาศที่มันคอยปกป้องเราเนี่ยมันก็กำลังอ่อนแอลงไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราเนี่ยก็กำลังโดนเล่นงานด้วยคลื่นของพายุสุริยะเราก็เลยรู้สึกชัดเจนมากว่าทำไมคลื่นความร้อนเนี่ยมันแผ่ลงมายังโลกได้ชัดเจนจนรู้สึกว่ามันร้อนเข้าไปถึงเนื้อหนังเราจริงๆดังนั้นสิ่งที่ทุกคนควรจะได้รับรู้นะคะว่าแล้วแกนโลกเปลี่ยนเนี่ยมันเอียงเนี่ยมันจะเกี่ยวกับชีวิตเรายังไงมันฟังดูไกลตัวไหมกับไอ้เรื่องแกนโลกที่มันเอียงเอาที่มันแบบให้มันเห็นภาพว่ามันใกล้ตัวอยู่ในชีวิตเราจริงๆมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างงั้นเรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะเมื่อแกนโลกเอียงอากาศตามฤดูกาลต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะที่มันควรจะหนาวมันก็จะมีอากาศร้อนที่มันควรจะร้อนมันก็ดันมีฝนแล้วที่ควรมีแค่ฝนตามอุณหภูมิปกติมันก็ดันกลายเป็นพายุก็คืออุณหภูมิสภาพแวดล้อมอากาศตอนเนี้ยมันไม่เลือกฤดูกาลละเพราะมันเกิดความปั่นป่วนตามแกนโลกที่มันเอียงแล้วจะมีอะไรที่ดูเปลี่ยนแปลงอีกจากที่แกนโลกเอียงเราก็จะเริ่มเห็นท้องฟ้าที่มันสีสันแปลกๆเพราะว่าชั้นบรรยากาศข้างบนมันเหมือนเดิมใช่ไหมแต่โลกที่เรายืนอยู่บนพื้นเนี่ยมันค่อยเอียงไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดเราไม่ได้รู้สึกหรอกเพราะว่าเรายืนอยู่แผ่นที่มันขยับไปทีละเล็กละน้อยเราจะไม่รู้สึกแต่เราสามารถสังเกตได้ที่บนท้องฟ้าที่เราเห็นคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันมันจะค่อยเปลี่ยนไปเรื่อยๆท้องฟ้าที่มันเคยอยู่บนหัวเราเนี่ยมันจะไปอยู่อีกประเทศหนึ่งแล้วท้องฟ้าอีกประเทศหนึ่งก็จะไปอยู่อีกประเทศหนึ่งมันจะค่อยๆเอียงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆขั้วโลกเหนือมันจะเลื่อนไปอยู่ตรงที่รัสเซียมันจะเอียงไปทางขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆจนไปอยู่แถวตรงรัสเซียนะคะแล้วเมื่อแกนโลกเอียงเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นข่าวพวกฝูงปลาโลมาปลาวาฬหรือพวกเต่าอะไรเงี้ยมันจะมีข่าวเรื่องปลาเกยตื้นเยอะขึ้นเพราะว่าทิศทางสนามแม่เหล็กมันเปลี่ยน
ไอตัว GPS นำทางของสัตว์อะมันเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนมันวิ่งไปตามแผนที่ไอแม่เหล็กโลกตามธรรมชาติอะมันก็ว่ายไปในทิศทางที่มันอะไม่รู้ว่าตัวเองอะกำลังว่ายเข้าหาฝั่งเพราะแกนโลกอะมันค่อยๆเอียงไปแล้ว GPS อะมันเอียงอะปลามันก็ว่ายตามธรรมชาติใช่ไหมแต่มันอะไม่รู้ว่าตัวเองอะกำลังว่ายเข้าหาฝั่งเราก็เลยเห็นข่าวแบบนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็การที่ขึ้นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกเนี่ยมีสนามพลังงานที่เปลี่ยนไปอ่ะมันก็จะส่งผลกระทบต่อตัวสัญญาณของตัวดาวเทียมที่ลอยอยู่บนโลกของเราแล้วก็พวกอินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วก็การเดินทางด้วยเครื่องบินอะไรเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสมีความเสี่ยงที่จะตกได้อินเทอร์เน็ตก็อาจจะล่มได้ดาวเทียมก็อาจจะร่วงได้เครื่องบินก็อาจจะตกได้เพราะว่าทั้งหมดที่อยู่ข้างบนนะอยู่ในคลื่นของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าโลกแล้วก็ส่วนที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือตัวร่างกายมนุษย์เรานี่เองร่างกายมนุษย์เราเนี่ยก็มีสนามไฟฟ้าเหมือนกันอย่าลืมนะว่าในเลือดเราเนี่ยมันมีธาตุเหล็กอยู่ดังนั้นเมื่อสนามแม่เหล็กโลกมันเปลี่ยนแปลงเราหลายๆคนจะรู้สึกถึงอาการปวดหัวแล้วก็หัวใจเต้นถี่ขึ้นแล้วก็อาจจะถึงขั้นหัวใจวายแล้วก็จะเห็นข่าวว่าคนเหมือนมันจะตายเยอะขึ้นแล้วส่วนมากเราก็อาจจะตีความกันไปว่ามันมาจากวัคซีนแต่มันก็มีอีกเหตุผลหนึ่งที่น่าจะพิจารณากันก็คือไอ้เรื่องขึ้นสนามพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันมีผลกับชีวิตของมนุษย์เหมือนกันมันเกี่ยวกับระบบสมองกับระบบหัวใจเหมือนกันดังนั้นใครที่รับคลื่นพลังงานพวกนี้ได้เขาก็จะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่มันไม่ปกติเหมือนเดิมอีกอย่างหนึ่งการที่แกนโลกเอียงสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะเกิดแผ่นดินไหวต่อเนื่องไปเรื่อยๆทั่วโลกมันจะมีอัตราความถี่ที่รุนแรงมากขึ้นแล้วก็จะมีพวกข่าวภูเขาไฟปะทุอะไรเงี้ยดังนั้นภาพรวมก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราบนโลกมนุษย์นี้นะคะทุกคนทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยเราจะได้รับทราบก็คือแผ่นเปลือกโลกของเราเนี่ยมันกำลังเคลื่อนที่มันกำลังเปลี่ยนทิศทางไปตามแกนสนามแม่เหล็กโลกแล้วอุณหภูมิโลกของเราเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจริงๆและก็อากาศก็จะแปรปรวนมากขึ้นเมื่ออากาศแปรปรวนฝนฟ้าแปรปรวนอุณหภูมิแปรปรวนฤดูกาลแต่ละฤดูกาลเนี่ยมันก็แปรปรวนทำให้พืชผลทางการเกษตรแต่ละที่น่ะก็แปรปรวนก็จะไม่ได้รับผลผลิตตามเดิมและพวกสารอินทรีย์วัตถุต่างๆในแร่ธาตุหรือในน้ำก็ตามทุกอย่างก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงมันจะไม่เหมือนเดิมดังนั้นเมื่อแผ่นเปลือกโลกมันย้ายตำแหน่งไปเรื่อยๆพวกอันนี้ที่ทางเพจตื่นรู้กับบ้านเขาย้ำเตือนมาก็คือมันอาจจะมีเชื้อโรคดึกดำบรรพ์ที่มนุษย์อาจจะไม่เคยพบปรากฏขึ้นเพราะว่ามันมาจากใต้แผ่นดินโลกที่เกิดจากการเคลื่อนย้ายของแผ่นดินโลกดังนั้นข้อมูลเนี้ยมันคือจุดกำเนิดเริ่มต้นของการเข้าใจภาพรวมที่มันเกิดทั้งหมดบนโลกเราตอนนี้ว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากแกนโลกที่เอียงนะคะดังนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจในรายละเอียดมากขึ้นนะคะอยากให้ลองไปฟังคลิปใน YouTube ของตื่นรู้เพื่อกลับบ้านได้นะคะเขามี YouTube อธิบายเรื่องนี้ไว้อยู่นะคะก็ลองไปฟังแล้วก็ลองศึกษารายละเอียดกันดูนะคะงั้นต่อมาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้ที่ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของแกนโลกเอียงเนี่ยมันเกิดขึ้นบนโลกเราตอนนี้แล้วจริงหรือไม่เราก็เลยจะมาดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราตอนนี้นะคะอันแรกเราลองมาสำรวจกันก่อนว่าอุณหภูมิโลกเราเปลี่ยนไปจริงไหมอากาศมันแปรปรวนจริงไหม
อันนี้เราก็มาดูเป็นมาจากเพจWorld Forum นะคะเป็นการรวบรวมข่าวสารของต่างประเทศก็คือมีข่าวของทุกประเทศทั่วโลกเลยที่เราพูดกันนี่เราพูดที่สเกลระดับโลกนะคะเราไม่ได้ว่าถ้ามันไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยแล้วว่ามันจะไม่มีนะตอนนี้เราทุกคนคือประชากรของระดับโลกนะคะเราต้องเปิดหูเปิดตารับฟังข้อมูลรับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลกเราบ้างถ้ามันไม่ได้เกิดที่ไทยไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะมันมีอะไรเกิดขึ้นกันอยู่เราแค่ไม่ได้ไปรับรู้รับทราบเราอาจจะไปอยู่ในสื่อสังคมที่เขาตีข่าวแต่เรื่องที่เราอยากให้เราไปดูแต่ข่าวที่มันสำคัญจริงๆเลยกับทุกๆคนเนี่ยมันไม่ได้รับการยกขึ้นมาให้เป็นสื่อหลักดังนั้นเราที่ตื่นรู้แล้วเนี่ยเราต้องเปิดหูเปิดตารับรู้รับทราบข้อมูลนี้แต่ว่าเราจะต้องวางจิตให้ถูกต้องคือเขาไม่ได้ต้องการให้เรารู้สิ่งนี้เพื่อจะกลัวแต่เขาต้องการให้เราเป็นผู้ระมัดระวังตัวเองอย่างมีสติการจะไปไหนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยการที่เรารู้สิ่งเนี้ยมันจะช่วยให้เราปลอดภัยมากขึ้นดังนั้นทุกคนลองมาดูนะคะว่าไอ้คำว่าอากาศแปรปรวนเนี่ยมันจริงไหมมาดูที่ประเทศฝั่งยุโรปนะคะจากประเทศที่มันหนาวเนี่ยตอนนี้รู้กันหรือเปล่าว่ามันร้อนขนาดไหนที่สเปนนะคะจากกลางปีที่แล้วเนี่ยปาไปที่49องศาที่อิตาลีเนี่ยก็มีทั้งสองอย่างเลยมีทั้งลูกเห็บยักษ์ตกแล้วก็มีขึ้นความร้อนมีไฟป่าดูผู้คนที่เมืองนอกเนี่ยตอนนี้แทบจะมาอาบแดดเหมือนว่าทุกคนมีความร้อนสุดๆไม่ใช่แค่ฝั่งเอเชียแล้วตอนนี้ที่เมืองนอกคือร้อนมากๆเลยมาดูกันต่อที่ข่าวใหญ่มากล่าสุดอยู่ที่ฮาวายนะที่ฮาวายเนี่ยเรามาดูภาพก็คือทุกคนก็สันนิษฐานว่ามันเป็นไฟป่าแบบมันมีอากาศร้อนมีไฟป่าแล้วก็มีลมพัดแรงแต่ฮิดเด้นเบื้องหลังจริงๆอาจจะมีอย่างอื่นอันนี้เราก็ไม่ขอพาดพิงถึงแต่ถ้าพูดถึงแล้วว่าเกี่ยวกับความร้อนเนี่ยเรามาดูภาพว่าที่ฮาวายเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้คือภาพ before ก่อนที่จะเกิดไฟไหม้ทั้งเมืองนะอันนี้คือ after คือไม่เหลือใดๆเลยอันนี้คือเมืองทั้งเมืองเลยอะเรียบราบเป็นหน้ากองทั้งหมดเลยรถอะไรก็ไปกันหมดเลยอะอันนี้ก็คือโหดร้ายมากก็ถ้าตามข่าวนะเขาก็จะบอกว่าเกิดไฟป่าแล้วก็ไฟก็ลุกลามก็คือมีความร้อนก่อนความร้อนเสร็จก็มีไฟมาโหมแล้วก็ระบบแจ้งเตือนอะไรก็ไม่ดังขึ้นผู้คนก็เลยไม่รู้เรื่องก็เลยวิ่งกันออกมาหนีตายอย่างเดียวแล้วก็พวกสัญญาณอะไรไฟอะไรนะไฟไหม้สัญญาณเตือนอะไรเนี้ยมันก็ไม่ดังทุกคนก็เลยค่อนข้างเป็นความเสียหายที่ยิ่งใหญ่มากระดับหนึ่งเลยนะคะต่อมาดูอันนี้ที่เกาหลีใต้นะคะอันนี้เมื่อเดือนกรกฎานี่เองแล้วก็กรกฎาเนี่ยเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมมากจนเขาเรียกว่าอะไรมันท่วมมันเป็นเหมือนอุโมงค์แล้วผู้คนก็ไม่ได้รับทราบข่าวสารก็พากันขับรถตามปกติแล้วน้ำมันก็มาแล้วคนก็ติดอยู่ในอุโมงค์ก็เสียชีวิตกันเยอะมากพอเดือนกรกฎาคมมิถุนายนเดือนสิงหาที่เกาหลีใต้ก็โดนพายุไต้ฝุ่นขนุนกระหน่ำมาอีกรอบคราวนี้ก็ท่วมในเมืองท่วมนอกเมืองแบบอ่วมจริงๆอันนี้คือภัยพิบัติธรรมชาติที่รุนแรงมากเลยคราวนี้เรามาดูที่จีนก็เกิดเหมือนกันที่ปักกิ่งในเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนว่าฝนแช่ฝนตกแช่แล้วมันไม่ไปไหนมันแช่ไปเรื่อยๆจนน้ำนองไม่มีขาออกแล้วก็ที่ไทยก็ไม่น้อยหน้าเลยนะที่นครพนมก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันมีน้ำขึ้นมาจากน้ำโขงสูงมากก็ทำให้เกิดต้องประกาศ
ภัยพิบัติฉุกเฉินทั้งจังหวัดเลยนะคะที่นครพนมต่อมาเรามาดูเรื่องที่ว่าเฮ้ยถ้าแกนโลกเอียงอะพวกสีท้องฟ้าสีสันแปลกๆบนชั้นบรรยากาศอะมันเปลี่ยนจริงไหมเพราะว่าพื้นโลกเราเปลี่ยนใช่ไหมแต่ข้างบนมันไม่เปลี่ยนมันมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเรามาดูที่อเมริกานะมันเกิดก้อนเมฆแปลกๆอันนี้ก็มีคนแบบว่าให้เขาเรียกว่าไงนะให้นิยามความหมายของเมฆว่าเฮ้ยมันคือสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างของภัยพิบัติหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ที่อาร์เจนตินานะอันนี้เมื่อเดือนกุมภาปีนี้นี่เองมันเป็นท้องฟ้าสีแดงแบบเหมือนคลื่นอะไรใหญ่ๆสักอย่างอะแล้วเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเห็นบนโลกนี้มันเป็นรูปจริงๆนะไม่ได้ตัดต่อนะอันนี้ก็คือคนตามเนี่ยที่พื้นที่ของเขาพากันถ่ายมาแล้วก็เพจนี้เขาก็ไปเอาข่าวมาลงอีกทีนึงมาดูที่ยูเครนก็มีท้องฟ้าแปลกประหลาดเหมือนกันอารมณ์เหมือนมีฟ้าผ่าแล้วก็มีสายรุ้งประกอบด้วยผู้คนก็ตีความกันว่ามันมีความน่ากลัวมันเป็นเหมือนพวกประตูมิติพวกสัญญาณเตือนร้ายอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เรามาดูที่เยอรมนีก็มีเมฆแบบเนี้ยเหมือนกันเมฆท้องฟ้าประหลาดแบบเนี้ยคราวนี้เราไปดูเรื่องแสงออร่าเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาน่ะที่ออสเตรเลียน่ะก็ออสเตรเลียคือเขาอยู่ทางด้านล่างของเราใช่ไหมเมื่อแกนโลกเอียงออสเตรเลียเขาก็จะเลื่อนลงไปใกล้เขาเรียกว่าอะไรใกล้ขั้วโลกใต้ขยับไปมากขึ้นออสเตรเลียก็กลายเป็นว่าไปเห็นแสงเขาเรียกว่าไม่ใช่แสงเหนือก็เป็นแสงใต้นะออสเตรเลียก็เลยเห็นแสงใต้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็เขียนเป็นแบบว่าภาพประวัติศาสตร์ไม่เคยเห็นแสงออร่าที่งดงามขนาดนี้ที่ออสเตรเลียก็คือออสเตรเลียขยับไปใกล้ขั้วโลกใต้แล้วก็เนี่ยมีการเตือนนะเนี่ยเห็นไหมทุกคนเขารู้เรื่องที่เมืองนอกมีการเตือนว่ามีพายุสุริยะนะทำให้พวกแผนที่ GPS การคำนวณต่างๆเนี่ยมันปั่นป่วนมันรวนเพราะว่าพายุสุริยะเนี่ยมันมีผลต่อระบบดาวเทียมระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเราเปิดหูเปิดตาเราก็จะเห็นความเชื่อมโยงของมันต่อมาเรามาดูที่เยอรมนีอยู่ดีก็เกิดแสงออร่าเหมือนกันเกิดเห็นแสงเหนือเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่เองเนี่ยทุกคนก็คือถ้าคนที่ใส่ใจศึกษาเรื่องพวกนี้เขาก็จะรู้กันว่าเฮ้ยมันมาจากเกี่ยวกับเรื่องพายุแม่เหล็กขั้วโลกเว้ยที่มันเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยมันก็มีผลต่อตัวออร่าที่เกิดขึ้นได้จากที่ทำเลที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมันก็เกิดอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันแล้วอันนี้ที่แปลกมากก็คือที่ตุรกีเดือนมกราก็มีก้อนเมฆที่แปลกจนไม่รู้จะแปลกยังไงคนก็เดาว่าเฮ้ยมันใช่พวก UFO อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เราก็ให้ดูรับทราบเป็นข้อมูลว่ามันก็มีอะไรแปลกๆบนท้องฟ้าเราจริงๆมันมีการเปลี่ยนสีจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเรามาดูกันต่อว่าเมื่อแกนโลกเราเอียงพวกฝูงปลามันว่ายเปลี่ยนทิศจริงหรือเปล่ามันเกิดการเกยตื้นจริงไหมเรามาดูนะคะที่อันนี้เป็นที่ออสเตรเลียนะคะเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองก็มีข่าวว่าฝูงปลาวาฬว่ายมาแล้วก็มาเกยตื้นนะแล้วอันนี้คือข่าว26กรกฎาคมใช่ไหมตอนวันที่17กรกฎาคมมันก็มีวาฬที่ว่ายมาเกยตื้น55ตัวก่อนแล้วผ่านไปอีกไม่กี่วันอีกวีคนึงก็ว่ายมาอีก50กว่าตัวทั้งหมดเนี่ยรวมกันเนี่ย100กว่าตัวว่ายตามกันมาเพราะว่ามันว่ายตามทิศของแม่เหล็กโลกที่มันเปลี่ยนไปก็อันนี้เป็นแบบอะไรที่ชัดเจนมากเลย
คราวนี้เรามาดูที่ญี่ปุ่นเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีข่าวเรื่องฝูงปลาซาร์ดีนเกยตื้นเป็นแสนตัวแบบเต็มเรียบชายหาดเลยนะก็ปลาซาร์ดีนก็หลงทิศเหมือนกันไม่ใช่แค่ที่ญี่ปุ่นนะที่ฟิลิปปินส์น่ะเมื่อกลางกุมภาที่ผ่านมาน่ะปลาซาร์ดีนเหมือนกันเลยก็ไปเกยตื้นที่ฟิลิปปินส์น่ะทุกคนก็อาจจะงงว่าโหมันเป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอมันเยอะมากจริงๆผู้คนก็พากันไปเก็บปลามากินกันใหญ่แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเบื้องหลังที่ปลาซาร์ดีนหรือปลาวาฬที่มันมาเกยตื้นเนี่ยเป็นเพราะว่า GPS นำร่องของมันนะมันเปลี่ยนทิศมันก็เลยว่ายขึ้นฝั่งมานั่นเองต่อมาเรามาดูเรื่องสัญญาณดาวเทียมนะแล้วก็อาจจะเกิดพวกอินเทอร์เน็ตล่มหรือเกี่ยวกับการเดินทางทางเครื่องบินเนี่ยมันก็มีโอกาสตกได้เรามาดูข่าวอันนี้เป็นข่าวเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะที่ประเทศสิงคโปร์ก็คือจะเป็นสิงคโปร์จะเที่ยวบินไปลอนดอนก็ออกจากสิงคโปร์ไปปรากฏว่ากัปตันเนี่ยต้องวกหัวเครื่องบินกลับเลยคือเหมือนขึ้นไฟเตือนฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรนะมีคนบาดเจ็บบนเครื่องบินเพราะว่ามันเกิดแรงกระแทกก็อันนี้มันก็มีการสันนิษฐานว่ามันเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศแปรปรวนเกี่ยวกับคลื่นไฟฟ้าเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กโลกทำให้ GPS อะไรเงี้ยมันเพี้ยนไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ทำให้ตอนนี้การเดินทางของเครื่องบินน่ะเป็นอะไรที่เราควรให้ความระมัดระวังกันเพิ่มขึ้นแล้วกันไม่ได้ให้มากลัวว่าขึ้นเครื่องบินแล้วมันจะตกนะอันนั้นไม่ใช่วัตถุประสงค์คือให้เรามีสติสำรวจก่อนสำรวจดูสภาพอากาศดูอะไรอย่างนี้ช่วงนั้นเราจะเดินทางจากไหนไปไหนสภาพอากาศมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้เรามีความเซฟในชีวิตเรามากขึ้นนะต่อมาเมื่อแกนโลกเอียงใช่ไหมมันก็จะเกิดแผ่นดินไหวต่อเนื่องไปทั่วโลกมันมีอัตราความถี่ของการสั่นสะเทือนบ่อยขึ้นเดี๋ยวเรามาดูภาพอันนี้มันคือแผ่นเปลือกโลกเขาใช้คำว่าวงแหวนแห่งไฟให้เราดูภาพนี้นะมันจะไล่มาตั้งแต่แอฟริกาใต้ไปแปะที่อเมริกาขึ้นมาที่阿拉斯ก้ามาแปะที่ข้างบนเลยนะจีนแล้วก็ไล่มาญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็วนมาฟิลิปปินส์แล้วก็มาอินโดนีเซียแล้วก็อ้อมไปข้างๆออสเตรเลียอันนี้เรียกว่าวงแหวนแห่งไฟก็คือที่จริงตรงนี้มันคือแผ่นเปลือกโลกอีกแผ่นหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีแผ่นซ้อนย่อยกันอยู่เนี่ยนี่อีกแผ่นหนึ่งซ้อนนี่อีกแผ่นหนึ่งนี่อีกแผ่นหนึ่งประเทศไทยก็มีเนี่ยมีรอยเลื่อนที่มันต่อจากวงแหวนแห่งไฟอ้อมมาอินโดอ้อมมาข้างล่างเนี่ยแล้วก็อ้อมขึ้นไปที่ตัวพม่าแล้วก็ภาคเหนือของไทยแล้วก็ขึ้นไปที่อินเดียฉะนั้นไอ้แผ่นเนี่ยที่เขาเรียกว่าวงแหวนแห่งไฟเนี่ยมันคือแผ่นเปลือกโลกที่ยังต่อกันไม่สนิทมันกำลังเคลื่อนตัวอยู่มันยกตัวมันกระชากมันเคลื่อนที่มันไปได้ทั้งซ้ายทั้งขวาโยกเยกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันเหมือนเราเหมือนยืนอยู่บนแผ่นโฟมที่มันลอยอยู่ผิวน้ำแล้วแต่ละแผ่นโฟมมันก็ต่อกันอยู่จนกลายเป็นแผ่นโลกอันนี้ให้เราเห็นภาพว่าการที่แกนโลกมันเอียงแผ่นพวกเนี้ยมันกำลังขยับไปด้วยตลอดเวลาฉะนั้นเมื่อมันเกิดการขยับมันก็เลยจะเกิดแผ่นดินไหวซึ่งจำได้ว่าที่กรุงเทพก็มีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งที่อยู่ในคนที่อยู่ในเมืองเลยอยู่ในตึกแล้วก็อยู่ในมหาลัยอะไรสักอย่างที่แบบมันสั่นแรงมากแล้วทุกคนก็กรีดร้องรีบวิ่งลงมาจากตึกอันนั้น
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่กำลังขยับแผ่นต่างๆเหล่านี้ที่มันกระเทือนมาถึงตรงกรุงเทพตรงกลางของเราอะแต่ว่าแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่แบบตรงๆเป๊ะๆของวงแหวนแห่งไฟอะแต่มันก็ได้รับการเขาเรียกว่าอะไรอะมันก็สะเทือนถึงกันได้หมดอะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราเลยนะมันอยู่ใกล้ตัวเรามากเนี่ยไอ้วงแหวนแห่งไฟเนี่ยงั้นเรามาดูว่าที่ไหนมีแผ่นดินไหวบ้างแล้วมันสอดคล้องกับเรื่องไอ้วงแหวนแห่งไฟนี้ไหมค่ะเรามาดูมันมีข่าวล่าสุดนะวันที่เดือนสิงหาที่ประเทศโคลอมเบียก็เกิดแผ่นดินไหว 6.5 สั่นสะเทือนแรงมากผู้คนรีบวิ่งออกมาจากเมืองโคลอมเบียก็คือตรงอเมริกาใต้มันก็คือตรงเนี้ยแถวเนี้ยเนี่ยโคลอมเบียมาที่เดือนกรกฎาคมก็มีแผ่นดินไหวที่阿拉斯ก้าก็คือขอบด้านบน 7.4 ริกเตอร์นี่阿拉斯ก้าก็คือตรงนี้ก็คืออยู่ตรงวงแหวนแห่งไฟเหมือนกันอันนี้ก็คือเดือนกรกฎาคมเดือนกรกฎาคมนี่เลยนะไม่ได้ว่าไกลตัวอะไรเก่าแก่อะไรเลยอะต่อมาที่ญี่ปุ่นจังหวัดชิบะก็เกิดแผ่นดินไหวเหมือนกัน 5.3 ริกเตอร์ญี่ปุ่นก็คือตรงนี้เรามาดูภาพแผ่นดินไหวก็ญี่ปุ่นน่ะก็จะพยายามเตือนเรื่องสึนามิให้กับประชาชนเนี่ยรับทราบตลอดเลยญี่ปุ่นก็คือตรงนี้ของวงแหวนอันนี้ญี่ปุ่นคือการขยับแผ่นที่หนึ่งมันก็กระเทือนไปอีกที่หนึ่งแล้วก็เพื่อกระเทือนไปอีกที่หนึ่งเพราะเป็นแผ่นเดียวกันนึกภาพว่ามันโยกเยกตลอดเวลาเนี่ยต่อมาเรามาดูใกล้บ้านเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็คือที่อินโดวัดได้ 7.7 ริกเตอร์อินโดเนี่ยก็เป็นประเทศที่แผ่นดินไหวบ่อยมากเพราะว่าเขาอยู่ขอบของวงแหวนแห่งไฟแบบชัดเจนเลยเขาก็เตือนประชาชนทุกครั้งนะอันนี้ก็คือภาพความเสียหายเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่เองเนี่ยต้องแผ่นดินไหวทีนึงคนก็อพยพมีมากกว่า 2,000 คนคิดว่ามันจะเยอะขนาดไหนมันกระเทือนกับชีวิตผู้คนบนโลกนี้มากส่วนอีกโซนหนึ่งที่เราไม่ได้เข้าไปแตะเมื่อกี้เราพูดถึงวงแหวนแห่งไฟเราอ้อมมาที่ฝั่งยุโรปบ้างฝั่งยุโรปมันก็มีแผ่นเปลือกโลกที่เชื่อมต่อกันอีกทีนึงแล้วมันที่เป็นข่าวแบบว่าดังมากก็คือแผ่นดินไหวที่ตุรกีมันไหวแบบว่าไหวซ้ำไหวซ้อนมันแผ่นดินไหวบ่อยจนเหมือนว่าเนี่ยเขาเพิ่งแผ่นดินไหวตึกเนี่ยพังพอไม่นานปุ๊บทีเดิมปุ๊บแผ่นดินไหวอีกก็พังอีกอะไรเงี้ยเรียกว่าเป็นอะไรที่เสียหายเยอะมากดูอาคารบ้านเรือนผู้คนสินึกภาพว่าคนอยู่ในตึกอะแล้วแบบตึกมันถล่มอะดูดิมันราบเรียบเป็นหน้ากองเลยอะมันรุนแรงมากจริงๆแผ่นดินไหวที่ตุรกีคราวนี้ก็เรื่องแผ่นดินไหวก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องภูเขาไฟใช่ไหมมันก็มีทั้งแผ่นเปลือกโลกขยับแผ่นเปลือกโลกขยับแล้วมันก็มีโอกาสที่ภูเขาไฟที่มันมีอยู่อ่ะมันก็รอการปะทุใช่ไหมอันนี้ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับว่าทั่วโลกเราเนี่ยมันมีภูเขาไฟอยู่ตรงทำเลไหนบ้างที่มันอาจจะอยู่ในการคลุกกลุ่นบางอันก็เตรียมตัวที่จะปะทุก็สังเกตอันนี้ก็จะเป็นอยู่วงแหวนแห่งไฟเหมือนกันเนี่ยช่วงอเมริกาก็อเมริกาใต้ไอ้ขอบนี้ก็เหมือนกันเนี่ยจีนญี่ปุ่นแล้วก็ไล่มาเนี่ยแถวอินโดนีเซียเนี่ยอ้อมแล้วก็อ้อมมาหลังประเทศไทยไปขึ้นไปพม่าเนี่ยส่วนแถวตะวันออกกลางก็มีไม่เยอะมีบ้างปะปายแต่หลักๆแล้วมันก็จะอยู่รอบเนี่ยวงแหวนแห่งไฟนี่ก็คือดูภาพที่มันแผ่นดินไฟไอ้ภูเขาไฟมันปะทุออกมาจากการเคลื่อนที่ของตัวแผ่นเปลือกโลกนั่นเองค่ะแล้วก็เราก็จะมีเสริมอีกนิดนึงว่าตอนที่เราคุยกันเรื่อง EP 6อ่ะมันจะมีขันหนึ่งที่มันเขียนเรื่องว่าสัตว์
สัตว์ป่าในทะเลอ่ะจะตายส่วนหนึ่งเราก็ยังนึกภาพตอนนั้นไม่ออกว่าสัตว์ในทะเลจะตายได้ยังไงวะจนมาเห็นข่าวนี้ก็เลยบางอ้อก็คือช่วง24 สิงหาคมปีนี้เลยทางญี่ปุ่นเนี่ยได้ทำการปล่อยน้ำกันมันตภาพรังสีจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุโอกะลงมหาสมุทรเรียบร้อยแล้วซึ่งตรงที่ญี่ปุ่นอยู่ค่ะมันก็คืออยู่ตรงกลางของแม่น้ำมหาสมุทรแปซิฟิกทั้งหมดเลยแล้วสิ่งที่ญี่ปุ่นปล่อยออกมาเนี่ยมันก็จะกระทบค่อยๆกระจายขยายสารกัมมันตภาพรังสีเหล่านี้กระจายออกไปทั่วทั่วแม่น้ำทะเลแปซิฟิกเลยทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เขาอยู่ใกล้ญี่ปุ่นสุดนะก็คือพวกเกาหลีใต้จีนไต้หวันฮ่องกงเกิดการไปแห่กันไปซื้อเกลือปรากฏว่าเกลือทะเลที่ใช้เอามาทำพวกกิมจิพวกการดองการหมักอะไรเงี้ยที่เป็นอาหารหลักของเขาเกลือนั้นเขามีความไม่มั่นใจไม่ปลอดภัยว่าเกลือก็จะได้รับสารกัมมันตภาพรังสีเหมือนกันทุกคนก็เลยเกิดความกลัวว่ากินเข้าไปแล้วจะสุขภาพไม่ดีก็จะการป่วยนู่นนี่นั่นและแน่นอนว่าสิ่งที่ปล่อยออกมาอันดับแรกก็คือปลานั้นจะต้องกินน้ำพวกนี้ตลอดเวลาและก็เลยเริ่มจะเกิดการแบนการกินปลาจากญี่ปุ่นพอทุกคนมีความกลัวกังวลกันหมดอันเนี้ยมันก็จะลามไปเรื่องเศรษฐกิจของญี่ปุ่นการแบนการต่อต้านอะไรกันตามมาแล้วก็อาจจะลามไปถึงเรื่องธุรกิจอาหารญี่ปุ่นก็คนก็อาจจะกลัวคนไม่อยากกินปลาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งข่าวเนี้ยเรื่องเนี้ยถ้าเราไม่ไปเข้าใจเรื่องแกนโลกเอียงไม่เข้าใจว่าเรื่องอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ได้ไปเข้าใจพวกเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นจากตราทั้ง7แตรทั้ง7ขันทั้ง7เนี่ยเราจะแบงค์เลยว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมเขาถึงยอมให้ปล่อยสารกัมมันตภาพรังสีลงทะเลง่ายๆแบบนี้ซึ่งคำตอบนั้นมันจะหมดความสงสัยเมื่อเราเข้าใจว่าเหตุการณ์พวกนี้มันก็อยู่ในสิ่งที่มันจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นเพื่อให้ผู้คนได้ตื่นรู้นั่นอีกแล้วก็วนกลับมาเรื่องการกลับมาตื่นรู้นั่นเองเมื่อผู้คนเข้าสู่จุดที่กลัวสุดๆด้านชีวิตจิตใจทุกคนจะต้องวิ่งกลับเข้ามาหาเรื่องจิตใจภายในนั่นเองอันนี้ก็ให้ทุกคนเห็นภาพว่าเรื่องแกนโลกเอียงมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเพราะสุดท้ายแล้วมันจะส่งผลกระทบถึงสภาพอากาศการหายใจการอยู่บนโลกอาหารการกินและก็เรื่องเศรษฐกิจการเงินก็จะตามมาดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่เรามาเรียนรู้มารับทราบข้อมูลที่มันกำลังเกิดขึ้นบนโลกจริงๆกันตอนนี้เราอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพเพื่อที่จะเข้าใจสถานการณ์เมื่อเราเข้าใจแล้วเราจะไม่มีความหวาดกลัวเพราะเราได้มองเห็นแล้วว่าซีนาริโอมันจะเกิดขึ้นประมาณไหนบ้างเพื่อที่ทุกคนจะได้กลับไปตั้งสติแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจฝึกสติอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วก็วางแผนชีวิตเราดีๆเตรียมยังไงก็เตรียมเท่าที่เราทำได้เตรียมอาหารเตรียมน้ำดื่มเตรียมเป้ฉุกเฉินเตรียมอะไรพวกเงินสดหรือการไม่สร้างหนี้เพิ่มการไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือแม้แต่การที่เราจะเดินทางไปไหนจะไปเที่ยวจะไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็จะระแวดระวังสำรวจ
นู่นนี่นั่นก่อนแล้วก็เพราะว่าพวกเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ไม่มีใครสามารถที่จะคาดคะเนคาดเดาอะไรได้เลยเพราะว่าอะไรจะเกิดมันก็เกิดขึ้นได้หมดเราทำได้แค่เข้าใจยอมรับในสถานการณ์แล้วเราก็ดูหน้างานลงมือหาทางออกหาทางแก้ไขแล้วเราทุกคนเนี่ยเข้าสู่จิตวิญญาณภายในตัวเองเราจะไม่ติดอยู่ในความทุกข์เพราะเราเข้าใจว่าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มีมาเพื่อให้โลกได้รับการยกระดับขึ้นทุกคนจะต้องเกิดการเรียนรู้เพื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วเมื่อเราทุกคนพัฒนาจิตพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพกลับตัวกลับใจเป็นคนดีกลับเข้าสู่การเรื่องโลภโกรธหลงใดๆเราก็วางลงเผาลงกลับมาหาความสงบสุขของจิตภายในกลับมาพิจารณาชีวิตตัวเองกลับมาลองคุยกับตัวเองกลับมาเชื่อมกับจิตผู้สร้างที่อยู่ภายในกายเราใจเราที่กลางหน้าอกเราเนี่ยเราทุกคนเนี่ยก็จะสามารถผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้ทุกๆคนอย่าลืมว่าเหตุการณ์เหล่านี้มาเพื่อเป็นสัญญาณเตือนสัญญาณบอกภัยที่ตอนนั้นตอน EP 6 ที่เราว่ามันจะเริ่มมีคนมาบอกหรือมีอะไรมาบอกเราทุกคนว่ามันจะวิบัติแล้วให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจทุกคนรีบตื่นกันขึ้นมาคำว่าวิบัติเนี่ยมันก็คือที่เราเอามาให้ดูกันนี่แหละว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรบ้างถ้าคนที่ตื่นรู้จะรู้สึกว่ามันไม่ธรรมดานะมันมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆไม่ใช่ว่าเราใช้ชีวิตกินนอนทำงานเที่ยวเลี้ยงลูกกินนอนทำงานเที่ยววนไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะกลายเป็นผู้ตกขบวนเอาได้ง่ายๆขอให้ทุกคนกลับมาสิ่งที่เกิดขึ้นกลับมาตั้งคำถามกับจิตภายในตัวเองว่าฉันเป็นใครฉันมาทำอะไรทำไมมันเกิดขึ้นอะไรบนโลกมนุษย์เหล่านี้และฉันจะต้องทำตัวยังไงฉันจะต้องปรับตัวปรับใจยังไงฉันถึงจะยืนเหนือได้ทุกสถานการณ์ที่มันวุ่นวายต่างๆนานาเหล่านี้บนโลกมนุษย์นี้สำหรับ EP นี้ก็หวังว่าจะได้ช่วยเปิดหูเปิดตาให้เพื่อนๆนะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ